สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ชมเคยได้ยินหรือสวดบทสวดมนต์มงคลปริตกันหรือเปล่าคะวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องนำตำนานมังคละปริตมาเล่าให้ฟังค่ะก็คือที่กล่าวถึงความมงคลไว้ซึ่งมีทั้งหมด10หมวดนับเป็นรายการได้38ประการค่ะใครทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เจริญแน่ค่ะส่วนในคัมภีร์ชั้นอรรถกถาอธิบายถึงสาเหตุของการที่พระพุทธเจ้าตรัสมงคลสูตรไว้ว่าราว12ปีก่อนการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าโลกมนุษย์ได้เผชิญกับข้อถกเถียงครั้งใหญ่อะไรกันแน่คือมงคลเสียงแห่งปัญหานี้เริ่มก้องขึ้นเมื่อผู้คนต่างกันตีความมงคลไปตามประสบการณ์ของตนเองบางคนเชื่อมั่นว่าภาพที่งดงามตาคือมงคลแท้บางคนยืนยันว่าเสียงไพเราะนั้นนำโชคขณะที่อีกกลุ่มเชื่อว่ากลิ่นหอมรสเลิศและสัมผัสนุ่มนวลคือสิ่งนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองแต่ละฝ่ายต่างถือมั่นในความคิดของตนไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ผู้อื่นการถกเถียงจึงยืดเยื้อและลุกลามขยายวงกว้างจากโลกมนุษย์สู่สวรรค์และพรหมโลกจนเหล่าเทวดาและพรหมทั้งหลายต่างแบ่งออกเป็น3ฝ่ายเช่นเดียวกับมนุษย์และแล้วปัญหาเรื่องมงคลคืออะไรก็กลายเป็นปริศนาที่แม้แต่สวรรค์ก็ยังไร้คำตอบเสียงแห่งข้อถกเถียงเรื่องมงคลชีวิตดังสะท้อนไปไกลจนล่วงเข้าสู่พรหมโลกชั้นสุทาวาสดินแดนอันสงบเย็นเป็นที่พำนักของเหล่าพรหมเป็นพระอนาคามีผู้ไม่หวนกลับมาเกิดในโลกนี้อีกแม้เหล่าพรหมในสุทาวาสจะเปี่ยมด้วยปัญญาเห็นแจ้งในธรรมอันลึกซึ้งแต่เมื่อเผชิญคำถามที่โลกทั้ง3ไม่อาจหาคำตอบอะไรกันแน่คือมงคลสูงสุดของชีวิตก็ยังไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจอย่างแจ่มชัดได้เมื่อเป็นเช่นนั้นพรหมในสุทาวาสจึงได้ประกาศก้องไปยังเหล่าเทวดาและสรรพชีวิตในจักรวาลว่าในอีก12ปีข้างหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกและจะทรงแสดงธรรมอันลึกซึ้งยิ่งผู้ใดประสงค์จะรู้แจ้งเรื่องมงคลแท้จงรอคอยและไปทูลถามพระองค์เถิดการรอคอยจึงเริ่มต้นขึ้นพร้อมความหวังว่าความจริงแท้แห่งมงคลจะถูกเปิดเผยโดยพระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองตลอดระยะเวลา12ปีแห่งความเงียบงันโลกทั้ง3มนุษย์เทวดาและพรหมต่างเฝ้ารอด้วยใจจดจ่อว่าเมื่อใดคำตอบของมงคลแท้จะถูกเปิดเผยและแล้วในปีที่12หลังการประกาศจากพรหมโลกเสียงแห่งความสงสัยก็พลันดังขึ้นอีกครั้งณสวรรค์ชั้นดาวดึงบรรดาเทวดาทั้งหลายพากันไปทูลถามพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทพว่าข้าแต่เท้าเธอมงคลแท้คือสิ่งใดกันแน่พระอินทร์ทรงรับฟังด้วยความสงบนิ่งก่อนจะมอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้แก่เทวดาองค์หนึ่งพร้อมตรัสว่าจงไปยังโลกมนุษย์และทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดพระองค์คือผู้รู้แจ้งอันสูงสุดพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามแห่งราตรีล่วงแล้วเทวดาตนหนึ่งส่งรัศมีงามยิ่งทำพระเชตวันโดยรอบทั้งหมดให้สว่างไสวเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเมื่อถึงที่ประทับได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ข้างหนึ่งครั้นแล้วเทวดาได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากมุ่งคิดหามงคลเพื่อความสวัสดีอยู่ขอพระองค์จงตรัสสิ่งที่เป็นมงคลอันประเสริฐเถิดในแต่ละข้อนี้ทางช่องจะขอขยายอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะจะได้เข้าใจง่ายๆค่ะพระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่าการไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิตและการบูชาผู้ที่ควรบูชานี้เป็นมงคลอันสูงสุดการไม่คบคนพาลก็คือการไม่คบหาหรือยุ่งเกี่ยวกับผู้ที่มีความคิดชั่วพฤติกรรมเสียเช่นชอบยุยงเสพสิ่งเสพติดโกหกช่อโกงหรือชักนำให้เราทำสิ่งผิดเพราะคนพาลเปรียบเหมือนถ่านไฟ
การคบแต่บัณฑิตความหมายคือคบคนดี คนมีปัญญา มีคุณธรรม เป็นผู้มีความรู้ รู้จักแนะนำสิ่งดีงาม และกล้าตักเตือนเมื่อเราทำผิด เพราะบัณฑิตเปรียบเหมือนดอกไม้หอม อยู่ใกล้แล้วเย็นใจ และพาเราเติบโต การบูชาผู้ที่ควรบูชา ก็คือการแสดงความเคารพอย่างจริงใจ ต่อผู้มีคุณ เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ พระภิกษุ ผู้ทรงศีล พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะการบูชาเช่นนี้ ช่วยให้เกิดสิริมงคลในชีวิต เป็นการแสดงความกตัญญูและถ่อมตน 2. การอยู่ในสถานที่เหมาะสม การได้บำเพ็ญบุญและการวางตัวถูกต้อง นี้เป็นมงคลอันสูงสุด การอยู่ในสถานที่เหมาะสม ความหมายก็คือเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ทั้งทางกายภาพ ปลอดภัย สะอาด มีอากาศดี และสังคม เพื่อนบ้านดี สังคมส่งเสริมความดี สภาพแวดล้อมจะค่อยๆหล่อหลอมเรา หากอยู่ในที่ที่มีแต่คนทำดี เราก็มักจะอยากทำดีด้วยค่ะ การได้บำเพ็ญบุญมากก่อนก็คือเคยกระทำความดีมาแล้วในอดีต เช่น เคยทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจ มีศีลธรรม บุญเปรียบเหมือนทุนในบัญชี เราอาจไม่เห็นทันที แต่เมื่อถึงเวลาจะส่งผลแน่นอน และก็การวางตัวถูกต้องก็หมายความว่าการรู้กาลเทศะวางตัวเหมาะสมพูดจาสุภาพไม่โอ้อวดไม่ยกตนข่มผู้อื่นรู้จักถ่อมตนและรู้ว่าควรทำอะไรที่ไหนการวางตัวดีเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่สวยงามที่ใครก็อยากเข้าใกล้ 3. การมีความรู้มากการทำงานช่างการมีวินัยอย่างดีเป็นมงคลอันสูงสุดการมีความรู้มากคือเป็นคนรักการเรียนรู้ รู้กว้าง รู้ลึก รู้เท่าทันโลก และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ความรู้ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียน แต่รวมถึงประสบการณ์ การอ่านและการฟัง การทำงานช่างหรืองานช่างฝีมือ ความหมายคือแบบนี้ค่ะ การมีทักษะในการประกอบอาชีพ เช่น งานฝีมือ งานประดิษฐ์ งานศิลปะ งานเทคนิค ถือว่าเป็นทรัพย์ติดตัว คนที่มีฝีมือดีย่อมไม่อดตาย เพราะมีสิ่งที่สร้างรายได้ด้วยตัวเอง การมีวินัยอย่างดี ความหมายคือการรู้จักควบคุมตัวเองทำสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ผลัดวัน ไม่ขี้เกียจ และมีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ วินัยคือพลังเงียบที่จะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้เป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จ 4. การเลี้ยงดูมารดาบิดา การสงเคราะห์บุตรภรรยา และการงานไม่สับสนยุ่งเหยิงนี้เป็นมงคลอันสูงสุด การเลี้ยงดูมารดาบิดาคือการดูแลพ่อแม่ทั้งทางกาย ใจ วาจา ไม่ทอดทิ้งพวกท่านเมื่อแก่เฒ่า ถือเป็นการตอบแทนพระคุณที่ยิ่งใหญ่ พ่อแม่เปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต ถ้าเราดูแลรากดี ต้นไม้แห่งชีวิตเราก็จะเจริญงอกงาม การสงเคราะห์บุตรภรรยา ความหมายคือการดูแลครอบครัว บุตรและคู่ชีวิตอย่างรักใคร่และรับผิดชอบ ให้การศึกษา อบรมจริยธรรม ดูแลให้มีความสุข ครอบครัวคือสนามฝึกความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่หาความสุขร่วมกัน แต่ร่วมทุกข์ด้วย การงานไม่สับสนยุ่งเหยิง ส่วนนี้ก็คือการทำงานอย่างมีระบบ รู้จักจัดลำดับความสำคัญ ไม่มั่ว ไม่เละเทะ และรู้วิธีจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ งานเปรียบเสมือนลมหายใจของชีวิตที่โต ถ้าทำให้ดีก็ไม่เหนื่อยเปล่า 5. การให้ทาน การประพฤติธรรม การสงเคราะห์ญาติ และการทำงานที่ปราศจากโทษ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด การให้ทานก็คือการแบ่งปันสิ่งของ เวลา หรือกำลังแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เช่น ช่วยเหลือคนยากไร้ บริจาคเงิน หรือแม้แต่ให้รอยยิ้มและคำพูดดีๆ ก็ถือเป็นทาน การให้เปรียบเหมือนมือที่ยื่นออกไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ยิ่งให้ด้วยใจ ยิ่งได้รับความอิ่มเอมกลับมา การประพฤติธรรม ความหมายคือการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบแห่งความดี มีศีลธรรม เช่น ซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียน เคารพผู้อื่น รู้จักผิดชอบชั่วดี ธรรมะเปรียบเสมือนเข็มทิศภายใน ชี้ทางให้เราไม่หลงไปในความชั่ว
การสงเคราะห์ญาติคือการช่วยเหลือดูแลหรือติดต่อสัมพันธ์กับญาติเช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าลุงป้าและเครือญาติให้รักใคร่สามัคคีกันญาติเปรียบเหมือนรากไม้ถ้าเราดูแลดีต้นไม้ก็ยืนยาวมั่นคงการทำงานที่ปราศจากโทษความหมายก็คือประกอบอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ผิดกฎหมายหรือศีลธรรมเช่นไม่ขายของผิดศีลผิดกฎหมายหรือหลอกลวงลูกค้างานสุจริตคือเกียรติของชีวิตแม้เหนื่อยแต่หลับได้อย่างสบายใจ 6. การอดใจไม่กระทำบาปการระวังตนห่างจากการดื่มน้ำเมาและการประพฤติตนไม่ประมาทนี้เป็นมงคลอันสูงสุดการอดใจไม่กระทำบาปคือรู้จักระงับใจไม่ยอมทำสิ่งผิดแม้จะมีโอกาสเช่นไม่ลักขโมยไม่โกงไม่ใส่ร้ายแม้จะไม่มีใครเห็นการไม่ทำบาปในยามมีโอกาสจะทำคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในใจตนเองการระวังตนห่างจากการดื่มน้ำเมาความหมายคือการละเว้นจากสุรายาเสพติดและสิ่งที่ทำให้ขาดสติเพราะสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความเสื่อมทั้งร่างกายจิตใจน้ำเมาเปรียบเหมือนไฟตอนแรกเหมือนให้ความสนุกแต่สุดท้ายเผาทุกอย่างหมดการประพฤติตนไม่ประมาทความหมายในส่วนนี้คือการดำเนินชีวิตด้วยความมีสติไม่ประมาทในการเวลาหน้าที่การงานและไม่ประมาทในความตายคือใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าความไม่ประมาทคือเพื่อนแท้ของความสำเร็จเพราะคนที่ไม่ประมาทจะพร้อมเสมอไม่ว่าโอกาสจะมาหรือวิกฤตจะเข้าใกล้ 7. ความเคารพการไม่ทะนงตนความสันโดษความรู้บุญคุณและการฟังธรรมในเวลาที่เหมาะสมนี้เป็นมงคลอันสูงสุดความเคารพความหมายคือมีสัมมาคารวะเคารพผู้ใหญ่ครูอาจารย์ผู้มีคุณธรรมหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชีวิตความเคารพเหมือนสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้มั่นคงใครมีความเคารพย่อมได้รับการยกย่องการไม่ทะนงตนคือไม่หลงตัวเองไม่ดูถูกคนอื่นยอมรับคำแนะนำและกล้ายอมรับผิดความถ่อมตนคือเสน่ห์ที่เงียบแต่มีพลังความสันโดษคือพอใจในสิ่งที่มีไม่โลภเกินไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่นมีชีวิตเรียบง่ายแต่สงบความสันโดษไม่ใช่การขาดแคลนแต่คือความอิ่มใจในสิ่งที่พอดีความรู้บุญคุณความหมายคือรู้จักสำนึกในบุญคุณของผู้มีพระคุณเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ให้โอกาสคนรู้บุญคุณคือคนที่มีหัวใจงดงามและจะไม่ลืมรากเหง้าของตนและก็การฟังธรรมในเวลาอันควรความหมายคือการเปิดใจรับฟังธรรมะหรือข้อคิดที่ดีในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นยามทุกข์ยามว่างหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันการฟังธรรมคือการรดน้ำใจให้สดชื่นฟังธรรมที่ถูกเวลาใจจะเบาความคิดจะลึก 8. ความอดทนการได้พบเห็นสมณะและการสนทนาธรรมในเวลาอันสมควรนี้เป็นมงคลอันสมควรความอดทนขันติความหมายก็คือการระงับความโกรธความท้อความเจ็บใจอดทนต่อคำพูดการกระทำหรือความยากลำบากโดยไม่ระเบิดอารมณ์ไม่หนีปัญหาความอดทนคือเกราะของคนเข้มแข็งคนที่อดทนได้จะก้าวผ่านอุปสรรคและชนะใจตนเองความเป็นคนว่าง่ายคือการเป็นผู้มีใจอ่อนโยนไม่ดื้อรั้นเชื่อฟังคำสอนของผู้รู้ไม่ทะเลาะหรือเถียงเกินจำเป็นความว่าง่ายไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือความกล้าที่จะเรียนรู้และพัฒนาการได้พบเห็นสมณะคือการได้ใกล้ชิดหรือพบเห็นพระสงฆ์หรือผู้มีคุณธรรมซึ่งเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตที่ดีสมณะเปรียบเสมือนกระจกใสที่ทำให้เราเห็นใจตัวเองชัดขึ้นและก็การสนทนาธรรมในเวลาอันสมควรก็คือการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อธรรมความคิดดีๆกับผู้รู้หรือเพื่อนดีในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นตอนท้อแท้หรือต้องการกำลังใจการสนทนาธรรมเหมือนแสงไฟในใจสว่างขึ้นเมื่อใจเริ่มมืดการบำเพ็ญตบะการประพฤติพรหมจรรย์การเห็นแจ้งอริยสัจและการทำนิพพานให้แจ้งนี้เป็นมงคลอันสูงสุดการบำเพ็ญตบะความหมายคือการอดทนฝึกฝนตนเองฝืนใจตนเองเพื่อลดละกิเลสเช่นความอยากความโกรธความขี้เกียจ
ตบะไฟแห่งความเพียรที่เผาผลาญกิเลสให้มอดไหม้การประพฤติพรหมจรรย์ความหมายในส่วนนี้คือการดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์สงบเรียบง่ายโดยเฉพาะในทางจริยธรรมเช่นงดเว้นจากอบายมุขการล่วงละเมิดศีลธรรมและมุ่งฝึกจิตใจให้หลุดพ้นพรหมจรรย์คือวิถีชีวิตของผู้ใฝ่ธรรมไม่จำเป็นต้องบวชแต่ต้องจริงใจต่อศีลธรรมการเห็นแจ้งอริยสัจความหมายคือการเข้าใจอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างลึกซึ้งด้วยปัญญาเห็นว่าชีวิตมีทุกข์และรู้หนทางดับทุกข์การเข้าใจอริยสัจคือการตื่นจากความหลงเห็นชีวิตอย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เป็นการทำนิพพานให้แจ้งความหมายก็คือการเข้าถึงสภาวะพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงนิพพานไม่ใช่สถานที่แต่คือสภาวะที่ไม่มีความโลภโกรธหลงนิพพานไม่ใช่ความตายแต่คือการดับไฟใจในขณะที่ยังมีชีวิตสิทธิ์จิตของบุคคลผู้ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกไม่ขุ่นมัวเบิกบานอยู่เป็นมงคลอันสูงสุดโลกธรรมแปลว่าธรรมดาของโลกคือเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตอันได้แก่ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ที่มีจิตมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ยินดีเกินไม่เศร้าเกินนั่นแหละคือพูดถึงมงคลสูงสุดและสวัสดีทุกแห่งนี้เป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย